บนโซเชียลแชร์แนะนำประโยชน์ของกล่องบาลานซ์ไฟที่เมื่อนำมาใส่ในรถยนต์จะช่วยเพิ่มอัตราเร่งและประหยัดน้ำมันชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปสอบถามกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ครับกล่องบาลานซ์ไฟมีประโยชน์เพิ่มอัตราเร่งประหยัดน้ำมันจริงไหมครับความจริงแล้วกระแสไฟภายในรถเนี่ยเป็นไฟกระแสตรงแบบ DC หมายความว่าความราบเรียบของกระแสไฟเนี่ยมีพอสมควรอยู่แล้วนอกจากตัวอุปกรณ์ระบบที่ใช้ไฟจากตัวชุดไดชาร์จโดยตรงก็อาจจะมีช่วงจังหวะที่รอบหรือว่าความแรงในการชาร์จที่แตกต่างกันอุปกรณ์ที่เข้ามาช่วยบาลานซ์ไฟหรือว่าทำหน้าที่เหมือนกับคาปาซิเตอร์หรือว่าใส่เครื่องเสียงรู้กันมานานแล้วที่เรียกว่าเป็นตัวแคปเป็นตัวเก็บประจุอุปกรณ์ที่บอกว่าสามารถเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ได้เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับตัวชุดอุปกรณ์ที่ฝั่งเครื่องเสียงเขาใช้เรียกว่าเป็นขนาดสัดส่วนประมาณ1ใน15หรือ1ใน30ของเขาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บประจุก็อาจจะช่วยแล้วก็มีผลในช่วงที่เครื่องยนต์หรือว่าอุปกรณ์ส่วนควบภายในตัวรถต้องการกระแสไฟเยอะๆในช่วงจังหวะเริ่มต้นการทำงานของชุดคอมเพรสเซอร์แอร์ในช่วงที่เราเปิดใช้ระบบไฟแสงสว่างหรือระบบที่จะต้องดึงกระแสไฟแบบสูงทันทีทันใดก็อาจจะทำให้กำลังไฟไม่พอแล้วก็ขาดช่วงได้เจ้าอุปกรณ์ชุดนี้ก็จะทำให้ชิ้นส่วนที่ต้องการกระแสไฟที่สูงสามารถที่จะทำงานได้ดีมากขึ้นในช่วงเริ่มต้นแต่ว่าถ้าถามกลับว่ามันทำให้เพิ่มแรงม้าได้หรือเปล่าไม่น่าสามารถทำให้เพิ่มแรงม้าได้แล้วทำไมรถที่เขาใส่แล้วแรงม้าถึงเพิ่มขึ้นล่ะครับต้องดูว่าพื้นฐานของเครื่องยนต์ที่เขาทดสอบการทำงานของเจ้าระบบที่ช่วยบาลานซ์ไฟขนาดเล็กๆอย่างนั้นแล้วได้แรงม้าเพิ่มมากขึ้นกราฟที่เขาดึงมาเปรียบเทียบเป็นกราฟแบบไหนเหตุผลเพราะว่าในพื้นฐานของเครื่องยนต์ถ้ามีกำลังสักประมาณ120ถึง150แรงม้าในการทดสอบแล้วก็รันเทสแรงม้าปกติแล้วถ้าเกิดรันสัก5กราฟที่1กับกราฟที่5ช่วงเวลาการทำงานอุณหภูมิของเครื่องยนต์อุณหภูมิสภาพอากาศที่เป็นสภาวะแวดล้อมที่เราทดสอบไดโนเทสถ้า150แรงม้าแล้วดีขึ้นประมาณ3แรงม้าหมายความว่าสัดส่วนหรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่ดีมากขึ้นในประมาณ1กว่าเปอร์เซ็นต์หรือว่า 2% มันคือค่าที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในพื้นฐานของเครื่องยนต์สแตนดาร์ดที่ไดโนเทสรันแบบต่อเนื่องหลายๆรันอยู่แล้วที่เขาบอกว่าทำให้ประหยัดล่ะครับถ้าเป็นเรื่องความประหยัดคงแทบไม่เห็นผลเพราะว่าถ้าเกิดดูขนาดของคาปาซิเตอร์ที่ถูกนำมาใช้ติดตั้งน่าจะปล่อยไฟได้แค่ประมาณวินาทีหนึ่งหรือไม่เกิน2วินาทีเมื่อมีกระแสไฟเต็มต่อการใช้งานในครั้งนั้นเท่านั้นเองบางคนบอกว่ารถบางรุ่นออกมาจากโรงงานก็ใส่อุปกรณ์แบบนี้อย่าง Mazda 2เนี่ยจะมีระบบ idling stop เป็นระบบที่ออกแบบมาเวลาที่ตัวรถเนี่ยวิ่งไปปุ๊บแล้วก็หยุดสนิทเครื่องยนต์จะถูกดับลงอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆจะดึงกระแสไฟจากตัวชุดแบตเตอรี่แล้วก็จะมีการทำงานซ้ำๆแบบนี้เหตุผลก็เพื่อที่จะลดเรื่องของมลพิษแต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ภายในตัวรถแล้วก็ทุกครั้งที่เครื่องยนต์จะต้องสตาร์ทขึ้นมาก็จะต้องมีการใช้กระแสไฟสูงซึ่งรถที่มีระบบอย่าง idling stop ก็จะมีการเพิ่มหลายๆส่วนที่คนใช้รถไม่รู้อย่างเช่นความทนทานหรือว่าอายุการใช้งานของตัวมอเตอร์สตาร์ทต้องมีรอบในการทำงานแล้วก็มีแรงในการหมุนสตาร์ทเครื่องยนต์ที่มากกว่ารถที่ไม่มีระบบต้องมีขนาดแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติเพื่อที่จะเก็บกระแสไฟเวลาเครื่องยนต์ดับลงแล้วก็จะต้องสตาร์ทติดขึ้นมาบ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นระบบเสริมเข้าไปเพื่อที่จะทำให้แรงไฟเวลาที่ตัวเครื่องยนต์มอเตอร์สตาร์ทต้องทำงานแล้วก็ติดเครื่องยนต์ขึ้นมาสามารถที่จะติดเครื่องยนต์ได้ง่ายแล้วก็ราบเรียบมากขึ้นโดยมีชุด ECU ที่จะควบคุมการทำงานของการปล่อยกระแสไฟนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นจุดประสงค์เพื่อที่จะช่วยสตาร์ทเครื่องยนต์มากกว่าช่วยเพิ่มกำลังแรงม้าแต่สรุปแล้วที่เขาแชร์ว่ากล่องบาลานซ์ไฟมีประโยชน์เพิ่มอัตราเร่งและประหยัดน้ำมันนี่เป็นยังไงครับไม่เห็นผลครับไม่ควรแชร์ต่อดูแลรถยนต์ตามระยะเวลาที่คู่มือแนะนำจะช่วยให้รถยนต์ใช้งานได้ยาวนานนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชั่วก่อนแชร์ต้องรับผิดชอบสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์